วัสดีครับ วันนี้เราจะมาพบกับกิจกรรมผจญภัยของลูกเสือและเนนาลีค่ะ ไปรับชมกันได้เลย ผมอยู่ฐานตอร์ปิโดแกว่งครับ ความรู้สึกที่ผมเล่นมาก็คือมันสนุกแล้วก็ตื่นเต้นครับเย้กิจกรรมฐานผจญภัยฐานที่หนูชอบคือฐานเอเดนค่ะให้ประสบการณ์ใหม่ๆความสนุกและความรู้สึกที่รู้สึกสนุกแบบสนุกมากๆค่ะและตอนนี้หนูก็ไม่กลัวความสูงแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่ปีหน้าค่ะบ๊ายบาย